อนนี้มะนาวอยู่ที่ท่าน้ำดอนสำราญตำบลกุดชมพูอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีค่ะที่นี่มีการจัดกิจกรรมประเพณีแข่งขันเรือยาวและเรือหาปลาโดยเทศบาลตำบลกุดชมพูบรรยากาศจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะที่เคารพทุกท่านกับผมนายอภิชาติเศรษฐมาศปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีตำบลกุดชมพูรู้สึกยินดีและเกียรติอย่างยิ่งที่วันนี้ได้รับความกรุณาจากท่านฤทธิสันเทพิทักษ์นายอำเภอพิบูลมังสาหารที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานการแข่งขันเรือยาวและเรือหาปลาตำบลกุดชมพูประจำปีพุทธศักราช 2567 ด้วยลักษณะภูมิประเทศที่มีแหล่งน้ำที่เอื้อต่อการประกอบอาชีพประมงทำให้ประชาชนในพื้นที่มีอาชีพชาวประมงเป็นอาชีพหนึ่งนอกเหนือจากการทำนาและมีเรือหาปลาเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะบ้านดอนสำราญเป็นหนึ่งใน3หมู่บ้านของอำเภอพิบูลมังสาหารที่รับคัดเลือกให้เป็นหมู่บ้านโอท็อปนวัดวิถีทั้งนี้เทศบาลตำบลกุดชมพูสภาวัฒนธรรมตำบลกุดชมพูหน่วยงานราชการในเขตพื้นที่พี่น้องประชาชนได้ร่วมกันจัดการแข่งขันเรือยาวและเรือหาปลาโดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อสร้างความสมัครสมานสามัคคีให้เกิดขึ้นในชุมชน 2. เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนและเยาวชนในพื้นที่เห็นความสำคัญและสนใจกีฬาของท้องถิ่นให้มากขึ้น 3. เพื่อเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถี 4. เพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีให้อยู่คู่กับชุมชนสืบไปในการจัดการแข่งขันประเภทการแข่งขันเป็น3ประเภท 1. การแข่งขันเรือยาวไม่เกิน40ฝีพายภายในตำบลมีทีมที่สมัครเข้าแข่งขันจำนวน3ทีม 2. แข่งขันประเภทเรือเข็มไม่เกิน9ฝีพายประเภททั่วไปมีทีมที่สมัครเข้าแข่งขันจำนวน12ทีม 3. แข่งขันเรือหาปลาไม่เกิน4ฝีพายในเขตตำบลกุดชมพูมีทีมที่สมัครเข้าร่วมแข่งขันจำนวน24ทีมการจัดงานครั้งนี้จะเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวของตำบลกุดชมพูให้เกิดความสามัคคีให้เกิดขึ้นในชุมชนเป็นชุมชนที่เข้มแข็งต่อไปบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้กรุณากล่าวให้โอวาทและทำพิธีเปิดงานแข่งขันเรือยาวเรือหาปลาตำบลกุดชมพูประจำปีพุทธศักราช 2561 ตามลำดับต่อไปขอกราบเชิญครับผมนายฤทธิสันเทพิทักษ์นายอำเภอพิบูลมังสาหารลูกหลานคนเมืองพิมูลของเฮานะครับพ่อแม่ปู่ย่าตายายลุงป้าอาอาวพี่น้องผมกับคนพิมูลนะครับแถบจีเบิร์ดสู้เลยครับดีใจที่ได้กลับมารวมพัฒนาบ้านเกิดบรรพบุรุษกับพี่น้องของเฮาดีใจหลายที่ได้มาเป็นประธานในการเปิดงานครั้งนี้นะครับจากคำกล่าวรายงานของท่านปลัดรักษาการนายกนะครับว่าการจัดงานนี่เป็นโครงการที่ดีเป็นการส่งเสริมให้เยาวชนประชาชนทั่วไปได้หันมาอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีการแข่งเรือยาวเรือหาปลาโดยเฉพาะเรือหาปลาซึ่งเป็นอุปกรณ์ในการประกอบอาชีพในแม่น้ำมูลของเฮาเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านที่อยู่ริมแม่น้ำมูลมาแต่โบราณขอขอบคุณเทศบาลตำบลกุดชมพูที่เป็นหน่วยงานที่การส่งเสริมอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นนอกจากนั้นเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวนวัดวิถีซึ่งเฮาจะต้องซอยกันในการส่งเสริมอนุรักษ์การท่องเที่ยวของอำเภอพิมูลของเฮาวันนี้เป็นในเวลาสมควรแล้วกับผมขอเปิดงานแข่งขันเรือยาวเรือหาปลาตำบลกุดชมพูประจำปี 2561 ณ บัดนี้ขอบคุณครับบัดนี้ครับ3 2 1
จกรรมในวันนี้มีการจัดเตรียมงานอย่างไรบ้างคะ สำหรับกิจกรรมการแข่งเรือยาวประเพณีเป็นของเทศบาลตำบลกุดชมพูทางกำนันผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นกำลังหลักในการช่วยและมีพี่น้องชาวตำบลกุดชมพูรวมทั้งสมาชิกสภาเทศบาลให้การสนับสนุนในการเตรียมงานในวันนี้ซึ่งชาวบ้านทุกท่านยิ่งบ้านดอนสำราญซึ่งเป็นหมู่บ้านที่หมู่บ้านมีเชิงท่องเที่ยวนะครับเป็นความภาคภูมิใจของชาวตำบลกุดชมพูซึ่งเรากำลังส่งเสริมเพื่อให้เป็นโอท็อประดับจังหวัดนะครับ ขอบคุณค่ะ จุดประสงค์ในครั้งนี้คืออะไรคะ ในการแข่งขันเรือยาวและเรือหาปลาเทศบาลตำบลกุดชมพูจำปี 2561 จุดประสงค์เพื่อเป็นการฟื้นฟูประเพณีวัฒนธรรมของท้องถิ่นครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องการแข่งขันเรือหาปลานะครับซึ่งเป็นวัสดุอุปกรณ์ในการหาปลาหลังจากการว่างเว้นในการทำนาอาชีพอย่างหนึ่งของคนที่นี่คืออาชีพในการประมงเขาเอาเรืออุปกรณ์ในการหาปลามาใช้ในการแข่งขันกันเพื่อเป็นการสร้างความสมัครสมานสามัคคีกันของคนในชุมชนครับ ค่ะ และบรรยากาศในวันนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ บรรยากาศในวันนี้ถือว่าคึกคืนมากที่เห็นพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นคนพื้นที่ใกล้เคียงทั้งเยาวชนด้วยมาร่วมดูการแข่งขันเรือยาวกับเรือหาปลาของประเพณีซึ่งวันนี้จะเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์วิถีชีวิตของคนในชุมชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งบ้านดอนสำราญนี่ซึ่งเป็นหมู่บ้านโอท็อปนววิถีของชุมชนซึ่งเป็นหมู่บ้านโฮมสเตย์ในเชิงท่องเที่ยวอย่างน้อยการแข่งขันเรือยาวกับเรือหาปลาในวันนี้จะเป็นการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวของเราในเขตพื้นที่ตำบลไม่ว่าจะเป็นแก่งไก่เคียเกาะดอนกำพวงเกาะแก่งต่างๆซึ่งมีอยู่มากมายเพื่อประชาสัมพันธ์ให้กับคนในชุมชนกับคนข้างนอกได้เห็นว่าในชุมชนแห่งนี้มีวิถีชีวิตของคนในชุมชนที่เกี่ยวข้องกับลำน้ำมูลค่ะขอบคุณค่ะค่ะบรรยากาศในการแข่งเรือในวันนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ บรรยากาศในวันนี้นะครับก็มีความคลึกคลื้นนะครับตามประเพณีของเรา เนื่องจากว่าประเพณีการแข่งเรือมันเป็นวัฒนธรรมของชาวลำน้ำมูลของเราที่ได้สืบต่อกันมาเป็นเวลาช้านานดังนั้นในวันนี้เราจึงเอาสิ่งที่เขาปฏิบัติอยู่ทุกวันเนี่ยมาใช้ในการแข่งขันเพื่อให้เกิดความสนุกสนานเพื่อความสามัคคีของชุมชนนะครับค่ะวันนี้พ่อมีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้สำหรับความรู้สึกนะครับก็เป็นความรู้สึกที่มีความยินดีนะครับที่ได้มีโอกาสสร้างวัฒนธรรมส่งเสริมวัฒนธรรมขนบประเพณีของเราให้พี่น้องประชาชนได้มีโอกาสมีส่วนร่วมมีความสนุกสนานในการแข่งขันเรือให้ชาวเรือนะครับได้มีโอกาสแข่งขันให้พี่น้องประชาชนได้ชมได้เชียร์นะครับเพื่อเกิดความสนุกสนานและก็ร่วมกันรักษาวัฒนธรรมทางน้ำสืบต่อไปนะครับค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะในนามประธานสภาเทศบาลตำบลกุดชมพูในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้เกิดประโยชน์อะไรต่อชุมชนคะครับก็งานประเพณีแข่งขันเรือยาวและเรือหาปลาของเทศบาลตำบลกุดชมพูเราก็จัดมาทุกๆปีนะครับเป็นประเพณีที่ยาวมานานคำถามที่ว่าเกิดประโยชน์อะไรต่อชุมชนนะครับที่เราเห็นตอนนี้ก็มีการมาค้าขายนะครับมีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วก็ประชาชนทั้ง19หมู่บ้านของกุดชมพูเรานะครับก็มาร่วมกิจกรรมนี้ด้วยความสมัครสมานสามัคคีมาเที่ยวชมงานคิดว่าหนึ่งละได้ความเบิกบานได้ความรักความสามัคคีและเศรษฐกิจของกุดชมพูเราก็คิดว่าจะเจริญรุ่นหน้าไปได้ยิ่งขึ้นไปในนามของผมสภาของเทศบาลเนี่ยนะประธานสภาเทศบาลก็มีความเห็นว่าน่าจะอนุมัติงบประมาณโดยผ่านเทศบัญญัติที่ทางคณะบริหารเทศบาลเนี่ยได้ยื่นขอนะครับตั้งงบประมาณเพื่อให้งานตรงนี้รุ่นหน้าแล้วก็ดีๆยิ่งขึ้นไปในทุกๆปีครับค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะยายมาจากบ้านไหนคะมาจากพี่บุญโพตามาจากอำเภอที่ดินทอนค่ะมาจากบ้านหินสูงจ้า
มือนี้มาเสียทีมใดคะ มาสนุก อ๋อค่ะ มามวนมาซื่นสนุกคู่บ้านค่ะ ผู้บ่าวเป็นมว เชียร์เรือยาวทีมเพชรละมุนจ้า ค่ะความรู้สึกเป็นจังไดแน่คะมือนี้ มีใจค่ะมวนสนุกมักมวนควมสนุกค่ะมวนสนุกดีเต็มใจเดี๋ยวมวนในซื่นและมาเชียร์ค่ะและแสดงออกถึงการสืบสานประเพณีแข่งขันเรือยาวเรือหาปลาของเทศบาลพุทธภูมิค่ะ ฝากถึงลูกหลานที่อยู่ทางบ้านนะคะว่าให้เข้าร่วมสืบสานประเพณีดีๆ แบบนี้ต่อไปค่ะ ค่ะแล้วก็ซอยเสียซอยกันเป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้แม่นำเลยลูกเด้อการเป็นกำลังใจเป็นทุกคนเวลาซอยเด้อทุกคนซอยกันรวมแรงรวมใจสามัคคีคืออันหนึงอันเดียวกันรวมแรงรวมใจเส้นไส้บ่ไปใส่อยู่กับไก่ค่ะไปรับกันนะร่วมเรือร่วมกันไปใส่ไปน้ำกันนะ โอเคค่ะ ก่อนหน้านี้มันเป็นอย่างสิลูกล่ะแม่นี่มักม่วนมักมีความสุขเพลิดเพลินดีใจบ้านไหนแข่งแม่กะเชียไปว่าความสุขความเจริญลูกหลาน โอเคค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ บ๊ายบายนะคะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้สนุกและน่าตื่นเต้นมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะสำหรับวันนี้มะนาวก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ